วันที่ 25 มีนาคม 2504 ณ วัดอรุณรังสีจังหวัดหนองคายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้เป็นวันมหามงคลสำหรับท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้มาจากทิศต่างๆด้วยอำนาจทางศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาได้ปรารภเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่องค์สมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้าและได้อาราธนาพระสงฆ์มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเป็นต้นได้มาเป็นประธานในงานนี้เนื่องจากท่านทั้งหลายได้อุตส่าห์พยายามก่อร่างสร้างขึ้นซึ่งวัดสถานที่นี้ให้ปรากฏเป็นวัดขึ้นมาเนื่องจากศรัทธาของท่านทั้งหลายได้จาพระสละเต็มกำลังความสามารถของตนเท่าที่จะเป็นไปได้ในสถานที่นี้ก็เลยปรากฏว่าเป็นบูชนียสถานเป็นสถานที่เคารพบูชาหรือเป็นสถานที่อยู่อาศัยของท่านผู้มีศีลคือพระเจ้าประสงค์ได้มาจำพรรษาและแห่งความศึกษาวิริยะคือความภาคความเพียรของท่านทั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้มีสาระศรัทธาคือเป็นผู้มีศรัทธาเชื่อกล้าในพระพุทธศาสนาอยากจะสดับเราฟังซึ่งโอวาทคำสอนของสมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้าดังนั้นในอันดับต่อนนี้ไปขอท่านผู้ฟังทั้งหลายพึงตั้งจิตตั้งใจของตนไว้ด้วยดีเพื่อจะสดับรับซึ่งพระธรรมเทศนาอันเป็นโอวาทคำสอนของสมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้าการฟังเทศนั้นที่ถูกพึงกำหนดความรู้ของตนไว้ที่ใจโดยไม่ต้องส่งกระแสจิตหรือว่ามีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งในท่านผู้เทศให้ห่างไกลไปจากใจของตนเองให้ตั้งความรู้สึกคือใจตรงนั้นสัมปยุตด้วยสติไว้ที่ใจของตนเองอานิสงส์แห่งการฟังธรรม5ประการก็จะปรากฏขึ้นในสถานที่ใจของเราในขณะที่ฟังเทศน์อานิสงส์5ประการนั้นคืออะไรบ้าง1ผู้ฟังธรรมจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง2สิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดก็จะเข้าใจชัด3จะบรรเทาความสงสัยของตนซึ่งมีอยู่ในใจเสียได้4จะทำความเห็นให้ถูกต้องได้5จิตผู้ฟังย่อมได้รับความผ่องใสในอานิสงส์5ประการนี้สรุปความลงแล้วลงมาอยู่ในข้อที่ว่าจิตผู้ฟังย่อมผ่องใสเมื่อจิตใจของเราได้รับความผ่องใสนั้นเนื่องจากการฟังด้วยดีมีสติสัมปยุตอยู่ที่ใจของเราเมื่อใจได้รับความผ่องใสความสงบความสบายความปลอดโปร่งในจิตใจของตนก็จะปรากฏขึ้นในขณะที่ฟังธรรมดังครั้งสมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ได้แสดงธรรมแก่บรรดาสาวกทั้งหลายปรากฏว่าได้รับอานิสงส์5ประการนี้ประจักษ์กับใจอย่างน้อยที่สุดก็ได้ถึงมาตาถึงพระไตรสิกขาคมจนกระทั่งถึงบรรลุโสดาสกิทานาคาอรหันต์เป็นอันที่เมื่อจะธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในสถานที่สงบเมื่อความไม่สงบแล้วธรรมนี้จะมีอยู่ในโลกเป็นทั่วทั้งแผ่นดินหรือในโลกธาตุก็ตาม
กายไม่มีความสงบไม่สามารถที่จะประสบธรรมซึ่งเป็นของมีอยู่ทั่วไปและตลอดกาลด้วยแต่เมื่อใจของเราได้รับมีความสงบณภายในจิตใจนั้นเป็นเหตุประจำใจของเราให้มีความเยือกเย็นและมีความคิดปลอดโปร่งโล่งโปร่งณภายในจิตใจแล้วก็เกิดปัญญาความสว่างไสวขึ้นที่ใจของตนมองเห็นอัตถิธรรมมองเห็นสภาวะซึ่งเป็นของเป็นไปตามสภาพของเขาโดยทางปัญญาของตนเองอย่างแจ้งชัดมีจัดว่าเห็นสภาพของธรรมซึ่งเป็นของมีอยู่ในโลกด้วยปัญญาของตนธรรมอยู่ที่ไหนเล่าครั้งพุทธกาลปรากฏว่าได้เห็นธรรมได้รู้ธรรมก็สมัยนี้ธรรมไปอยู่ที่ไหนและกิเลสอาสวะก็ดีบุญกุศลก็ดีบาปกรรมทั้งหลายก็ดีครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นั้นอยู่ที่ไหนมาสมัยนี้สภาพทั้งหลายคือบาปหรือบุญก็ดีไปอยู่สถานที่ใดเราเพิ่งทราบไปไกลว่าองค์สมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้าท่านแนะนำสั่งสอนบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่ได้สอนในสิ่งที่ไม่มีอยู่ในโลกและไม่เป็นอยู่ในตัวสัตว์และสังขารทั้งหลายคือตัวของเรายังแสดงสิ่งที่มีอยู่ณภายในตัวของเราด้วยกันทั้งนั้นคำที่ว่าทุกขังท่านทั้งหลายคงทราบว่าสังขารธรรมซึ่งเป็นของมีอยู่ได้แก่สกุลกายของเรานี้ทุกท่านเป็นทุกขังคือความไม่สะดวกกายไม่สบายกายไม่สบายใจมีจัดว่าเป็นทุกข์อนิจจังคือสภาพที่แปรปรวนอยู่เสมอแปรปรวนทั้งทางสายหูสายตาของเราเห็นแล้วก็ผ่านไปได้ยินแล้วก็ผ่านไปมีแสดงว่าอนิจจธรรมแสดงอยู่ทั้งภายนอกภายในสิ่งที่มาผ่านไปแล้วนั้นก็เป็นของไม่เที่ยงความรู้ที่ปรากฏขึ้นที่ใจรับรู้ในอารมณ์ที่มาผ่านนั้นก็ดับไปเช่นเดียวกันมีท่านเรียกว่าอนิจจธรรมอนัตตาธรรมหมายถึงอะไรเล่าหมายถึงสภาพที่สิ่งใดซึ่งเป็นของมีอยู่เป็นอยู่อย่างใดก็ต้องมีอยู่เป็นอยู่เช่นนั้นใครจะมาหาถามหรือเอาไปไว้ที่ไหนไม่ได้หรือจะเอาติดตามตนของตนไปสถานที่ใดๆก็ไม่ได้เช่นอย่างวัตถุทั้งหลายซึ่งเป็นของมีอยู่ในโลกนี้ใครไม่ได้มาปรุงมาแต่งให้เกิดมีขึ้นคือดินน้ำลมไฟเป็นของมีอยู่แล้วในแผ่นดินนี้ตั้งแต่ดั้งเดิมมาใครจะมาเกิดก็ต้องอาศัยดินน้ำลมไฟอันนี้มาเป็นเครื่องประกอบเข้ากับกรรมของตนคือกรรมดีกรรมชั่วแล้วถือขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายแล้วก็แปรสลับหักพังลงไปตามสภาพของเขาอย่างนั่งเดิมนี่จึงเรียกว่าเป็นอนัตตาสภาพทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เป็นของเคยมีอยู่เฉพาะในครั้งพระพุทธกาลคือครั้งสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เท่านั้นยังเป็นของมีตลอดกาลไปไม่ว่าแต่การสมัยโน้นหรือสมัยนี้ยังไปสมัยใดๆก็ตามสภาพสิ่งที่ปรากฏอยู่เช่นนี้ตามสภาวะของเขายังจะเป็นไปอีกอย่างนี้ตลอดอนันตกาลมีท่านเรียกว่าอนัตตาธรรมเป็นของที่มีประจำหรือเป็นอยู่ตามสภาพของเขาใครจะไปสำคัญมั่นหมายว่านั้นเป็นเรานี้เป็นของเราก็ตามเขาหามีความรู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้ตามความเห็นของเราไม่มีท่านเรียกว่าอนัตตาอนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีอนัตตาก็ดีเราท่านผู้ฟังทั้งหลายพึงทราบว่าเป็นของที่มีอยู่ในสัตว์ในสังขารในตัวของเรานี้ทั้งนั้นไม่ได้ขาดตกบกพร่องแม้แต่สิ่งเดียวเมื่อเราได้พิจารณาเห็นสภาพสิ่งเหล่านี้ให้เห็นตามความจริงของเขาซึ่งปรากฏขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเช่นนี้ด้วยปัญญาของเราแล้วเราจะไม่เห็นความจริงตามแนวทางที่พระองค์เจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้แล้วอย่างไรเล่าธรรมที่ว่าสวขาตธรรมธรรมที่พระองค์เจ้ากล่าวไว้ดีแล้วนั้นไม่ได้หมายว่าพระองค์เจ้ากล่าวไว้ดีในครั้งนั้นเท่านั้นมาสมัยนี้กล่าวชั่วหาเป็นเช่นนั้นไม่จึงเรียกว่าสวขาตธรรมกล่าวตามสภาพที่มีอยู่อย่างไรเป็นอยู่อย่างไรเป็นไปอย่างไรก็คงเคยมีอยู่เป็นไปอยู่เช่นนั้นตลอดอนันตกาลนี่เรียกว่าสวขาตธรรมบรรดาเราท่านคณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้ก่อร่างสร้างวัดสร้างวาขึ้นจะเป็นการให้ทานมากน้อยเท่าไรก็ตามมีแสดงให้เห็นว่าท่านทั้งหลายไม่มีความไว้วางใจในวัฏฏะนี้หรือในความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของสภาพคนและบุคคลผู้อื่นตลอดอวัยวะสังขารร่างกายทั้งเราเมื่อจะอาศัยอยู่ทุกวันคนคือรักษาอยู่ทุกวันก็ตามสภาพอันนี้ก็เป็นที่ไว้ใจไว้ไม่ได้เหมือนกันเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงเป็นเหตุให้ท่านบรรดาท่านคณะศรัทธาทั้งหลาย
ในอุตสาหยิ่งเป็นทั้งสาหาคุณงามความดีเพื่อเป็นเสนะที่สิ่งของตนในโลกหน้าเพราะเหตุใดกายนี้เป็นของแตกของดับของสลายไปก็ตามทีแต่ใจนี้ไม่มีความแตกไม่มีความดับความสลายทำลายเพราะใจไม่มีป่าช้าสำหรับเผาศพเผาเหมือนอย่างสกุลกายของเราและสัตว์ทั้งหลายใจนี้เป็นของไม่ตายบุญกุศลซึ่งอาศัยใจตรงนี้จึงเป็นเหตุที่จะต่อเนื่องถึงภพหน้าชาติหน้าอยู่เสมอคนเราที่มีความฉลาดสามารถค้นคว้าบุญกุศลไว้ในจิตใจของตนด้วยถึงดังนั้นหากว่าเรายังไม่ได้พ้นจากทุกข์ภายในวัฏสงสารยังจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมาอยู่ในโลกนี้เล่าก็ยังไม่มีที่อยู่ที่อาศัยสกุลกายที่สดสวยงดงามที่ถูกต้องเนื้อต้องตาหรือต้องใจของเราและของบุคคลอื่นสิ่งใดที่ปรากฏขึ้นเป็นของเราสิ่งนั้นย่อมเป็นของดีทั้งนั้นเพราะเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งกุศลของเราที่ได้ก่อร่างสร้างเอาไว้เช่นเรามีลูกก็ต้องเป็นลูกคนดีมีจะเป็นลูกหญิงก็ตามเป็นลูกชายก็ตามถ้าเป็นสามีก็ต้องเป็นสามีที่ดีถ้าเป็นภรรยาก็ต้องเป็นภรรยาที่ดีเรามีสมบัติสิ่งของอันใดก็ตามเป็นของดีทั้งนั้นแม้จะพบค้าสมาคมกับหมู่กับเพื่อนใครๆก็ละก็ตามมีตั้งแต่ของดีนี้เกิดขึ้นมาจากไหนไม่ได้เกิดขึ้นมาจากของชั่วของดีต้องเกิดขึ้นมาจากของดีของชั่วต้องเกิดขึ้นจากของชั่วเมื่อทำชั่วแล้วผลชั่วก็ปรากฏขึ้นมาเราจะประตำหนิตีโทษผลชั่วนี้ว่าไม่น่าต้องการก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคนสร้างขึ้นทำขึ้นผลนั้นต้องปรากฏขึ้นที่ตัวของเราเองเราเป็นผู้ที่จะต้องเสวยผลนั้นดังนั้นคุณมีคุณงามความดีทั้งหลายแม้สกุลกายทั้งเราจะแตกสลายขัดทางไปแล้วกี่กันกี่ภพกี่ชาติก็ตามแต่ใจทั้งเราซึ่งเป็นที่สังสมหรือเก็บไว้ซึ่งบุญและบาปทั้งหลายนั้นเป็นของไม่ตายบุญบาปจึงสามารถติดตามใจทั้งเราให้ไปสู่สถานที่นั้นแล้วจะทำทั้งเราที่ทำไม่มากน้อยดีหรือชั่วอย่างไรนี่เป็นของสำคัญอยู่ที่ใจเพราะเหตุนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้พากันก่อร่างสร้างบุญกุศลก็เพราะไม่ไว้ใจตนของตนเองว่าจะแตกดับสลายทำลายเมื่อไรหรือตายแล้วจะประเสริฐที่ไหนจึงได้รีบเป็นของขวัญนะครับคุณหากุศลเป็นที่พึ่งของตนในเมื่อเราอยู่ในโลกนี้เราก็มีความผาสุกเย็นใจเพราะใจของเราได้ก่อร่างสร้างคุณงามความดีซึ่งเป็นของเย็นไร้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงน้ำใจของเราเมื่อเราได้ละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมจะเกิดในสถานที่ดีๆคติที่สดสวยงดงามหรือคติที่งามเราจะได้ดูต่างกลางตัวมากก็สดสวยงดงามหากว่าเราได้สมบัติอันใดสมบัติอันนั้นก็จะเป็นที่พึงพอใจสำหรับเราได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับอำนาจแห่งกรรมที่เราทำไว้มีบุญกุศลจริงไม่ใช่เป็นของที่จะเสียแดงหรือจะสูญเสียไปจากเราที่ไหนติดตามตัวของเราไปเช่นเดียวกันกับเราตามตัวของเราเท่านั้นหากว่าเราจะได้มาเกิดในโลกนี้อยู่เราก็เป็นที่พึงพอใจในสถานที่ที่เราจะต้องเกิดเพราะอำนาจแห่งบุญที่เราได้สร้างไว้แล้วจะต้องสนับสนุนเราให้จะเกิดในสถานที่ดีเสมอมีหลักบุญจึงเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเราในภพนั้นเราท่านทั้งหลายที่มาได้เกิดในมนุษย์โลกนี้นั้นเป็นของง่ายสำหรับเราทั้งหลายแต่เป็นของยากสำหรับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีช่องมีโอกาสมาเกิดมีวาสนาเป็นมนุษย์เหมือนอย่างพวกเราทั้งหลายมีข้อแสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีอำนาจวาสนามากกว่าสัตว์ทั้งหลายเท่าไรก็เพราะอำนาจแห่งบุญกรรมของเราที่ได้สร้างไว้แล้วในภพก่อนดังนั้นจึงเป็นการที่เราจะต้องเพิ่มพูนอุดหนุนคุณงามความดีของเราให้มากเพิ่มสมบูรณ์ขึ้นไปข้างหน้าตัวอย่างองค์สมเด็จพระจุลพระภาคเจ้าของเราเป็นสักขีพยานของเราในวันนี้ก็จะมีการเทศน์มหาชาติคำว่ามหาชาตินั้นหมายถึงชาติอะไรเล่าแปลได้หลายในมหาชาตินั้นแปลว่าชาติที่ใหญ่โตและโหฬารที่สุดในเรียกว่าเป็นชาติสุดท้ายของพระองค์เจ้าก็ถูกหรือจะว่าพระองค์เจ้าเกิดมาหลายชาติหลายภพหลายตับหลายตันนับไม่ถ้วนเป็นใหญ่เป็นโตในเรื่องชาติเรื่องภพจะเรียกว่ามหาชาติก็เหตุที่พระองค์เจ้าเกิดหลายครั้งหลายหนก็ถูกเช่นเดียวกันแต่ในสถานที่นี้หมายได้ของใดอย่างที่ว่ามันนี้องค์สมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้าในเมื่อครั้งท่านเป็นพระเวสสันดรท่านทำอย่างไรบ้างในคาถาของพระเวสสันดรนั้นมีมากมายหลายกองแต่จะยกมาเป็นประเทศพอเป็นคติเครื่องเตือนใจของท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยย่อว่าอานังเทติพระเวสสันดรเท่านั้นได้ให้ทานบ้างศีลารัคติ
พระเวสสันดรเจ้าได้ทั้งมีการรักษาศีลด้วยภาวนาภาเวตวาพระเวสสันดรเจ้าได้ทรงบำเพ็ญภาวนามาจึงสามารถเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้มีหลักแห่งพระเวสสันดรท่านสอนไว้เพื่อใครเราทั้งหลายจึงทราบว่าเราดำเนินตามร่องรอยของพระเวสสันดรเพราะเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าพระเวสสันดรนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการบำเพ็ญหรือความทุกข์ความทรมานของพระองค์เจ้าในคราวเป็นพระเวสสันดรนั้นเราจะเห็นได้ว่าเป็นความยากลำบากเหลือที่สุดและไม่มีใครสามารถที่จะทำได้เหมือนอย่างพระองค์เจ้าคราวที่เป็นพระเวสสันดรเวลาให้ทานชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ยินดีให้ทานช้างซึ่งเป็นช้างมงคลประจำบ้านประจำเมืองประจำแผ่นดินของพระองค์เขาก็มีต่อว่าต่อขานตัดต่อบอยงทุกสิ่งทุกประการจนเขาไม่ยินดีขับไล่พระองค์เจ้าออกเสียจากเมืองเห็นว่าพระองค์เจ้าเป็นคนกาลกันเรียกว่าเป็นคนขวางบ้านขวางเมืองไม่ควรจะเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดินนี้แม้เขาจะขับไล่ไปส่งพระองค์เจ้าไปก็ยอมสละยอมไปเขาให้เข้าป่าเข้าไปตะอยู่ในป่าในโลกแต่การให้ทานพระเวสสันดรไม่เคยยอมใครทั้งนั้นแม้จะเข้าไปป่าไม่มีอันใดวัตถุพยาทานอันใดมีเพียงตัณหาชาลีสองพระองค์เท่านั้นที่เป็นพระโอรสพระธิดาของพระองค์เขายอมสละจาคะให้ทานแก่พราหมณ์ไปแล้วจะเคี่ยนจะตีสักเท่าไหร่ก็ตามสำหรับพราหมณ์ที่จะปฏิบัติต่อเด็กนั้นพระองค์เจ้าเขามีความหวั่นไหวเขาเห็นว่าให้ทานไปแล้วนี้เองที่จะเป็นบ่อแห่งตายอันที่จะเป็นบ่อเกิดแห่งบุญแห่งกุศลจะยกพระองค์เจ้าให้ข้ามพ้นจากวัฏฏะสงสารถึงจะมีทานได้ก็เพราะยอดแห่งทานนี้พระองค์เจ้าก็ได้สละให้ทานไปโดยเป็นพระไถ่ไทยของพระองค์เจ้านี่นอกจากนั้นแล้วก็ยังให้ทานนางมัตสีอีกทีนึงถ้าเมื่อทานนางมัตสีแล้วหมดเนื้อหมดตัวแล้วพระองค์เจ้ายังมีบริกรรมในพระวาจาท่านว่าไม่เพียงแต่จะทานลูกทานเมียเท่านี้ถ้าว่าใครมีความต้องการเอาเลือดเอาเนื้อเอาลูกตาของเราหรือเอาเนื้อในหัวอกของเราเรายังจะยอมสละควักให้จนหมดไม่มีอะไรเหลือมีความมุ่งต่อพระโพธิญาณท่านมีทานที่พระองค์เจ้าหรือคุณงามความดีที่พระองค์เจ้าได้ทำมามีการให้ทานและการรักษาศีลอยู่ในป่าเขาวงกฏจะเดินเมตตาภาวนามาเป็นลำดับถ้าว่าเป็นของที่ไม่ให้ผลไม่เป็นไปตามชาวบ้านชาวเมืองเขาติฉินนินทาว่าไม่เป็นของดีแล้วนั้นเหตุใดพระเวสสันดรจึงปรากฏองค์ขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าศาสดาทั้งหลายทั้งหลายเล่ามีให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่าพระองค์เจ้าได้ดำเนินมาอย่างใดการเทศมหาชาตินี้เพื่อเป็นคติตัวอย่างหรือเป็นคติสอนใจให้เราดำเนินตามร่องรอยของพระองค์เจ้าที่เป็นผู้วิเศษปรากฏว่าเป็นครูของเทวดาทั้งหลายให้ได้เห็นว่าเป็นคติตัวอย่างที่เราจะเดินตามร่องรอยของพระพุทธเจ้าตามสติกำลังความสามารถของเราแต่ละท่านที่จะพึงจะทำได้มีหลักแห่งพระเวสสันดรเป็นอย่างนี้การเทศสอนไว้นั้นไม่ได้สอนเพื่อใครให้เราท่านทั้งหลายทราบว่าเรานี่คือลูกพระเวสสันดรหรือลูกพระพุทธเจ้าพุทธบริษัทก็หมายถึงลูกของนักปราชญ์นั่นเองท่านทั้งหลายให้ทางก็ชื่อว่าเดินตามร่องรอยของพระเวสสันดรหรือของพระพุทธเจ้าการรักษาศีลจะเป็นศีลประเภทใดก็ตามก็ชื่อว่าเดินตามร่องรอยของพระพุทธเจ้าการเจริญเมตตาภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆในบทธรรมใดๆก็ตามเพื่อกระทำใจของเราให้มีความสงบเยือกเย็นจนปรากฏผลขึ้นมาตามสติกำลังความสามารถของเราที่จะพึงจะทำได้ก็ชื่อว่าเราดำเนินตามรอยหรือตามพระบาทขององค์สมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้าของเราอย่างเห็นว่าพระเวสสันดรนั้นที่ท่านแสดงไว้แสดงเพื่อใครสอนเพื่อใครสอนเพื่อเราทั้งหลายได้ดำเนินตามพระองค์เจ้านั่นเองมีหลักแห่งกรรมไม่ขึ้นอยู่กับใครคือไม่ขึ้นอยู่กับชาวเมืองที่เขาขัดขวางเขาไม่ยินดีแทนที่บุญกรรมที่พระองค์เจ้าได้ทรงบำเพ็ญมามีทานบารมีเป็นต้นจะเสื่อมเสียไปเสียเพราะอำนาจแห่งความขัดขวางของชาวบ้านชาวเมืองกรรมหาขึ้นกับชาวบ้านชาวเมืองไม่ขึ้นอยู่กับความธรรมของพระองค์เจ้าเมื่อพระองค์เจ้าให้ทานแล้วผลก็ปรากฏขึ้นมาเป็นสมบัติของพระองค์เจ้าทุกอย่างเพราะอำนาจแห่งบุญกุศลที่ทำถูกต้องตามหลักธรรมตามคติธรรมบรรดาของนักปราชญ์นี่
ผลแห่งศีลก็ดีผลแห่งภาวนาก็ดีเมื่อก็อยู่ความลงแล้วผลงานคุณงามความดีทั้งหลายที่พระองค์เจ้าได้ทรงสร้างไว้ตั้งแต่ภพใดชาติใดมาก็ได้มาสนับสนุนให้พระองค์เจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกซึ่งไม่มีใครจะไปแนะนำสั่งสอนพระองค์เจ้าให้เป็นศาสดาได้เลยก็เพราะอำนาจแห่งวิญญาณที่สมภารที่พระองค์เจ้าได้ก่อร่างสร้างขึ้นไว้ในพระองค์เองได้ปรากฏเป็นศาสดาเอกของโลกซึ่งเพราะอำนาจแห่งทานศีลภาวนาอันนี้ที่ให้เราท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ถือเป็นคติตัวอย่างเป็นหลักเป็นฐานภายในจิตใจทั้งเราตามธรรมดาทั้งใจเราย่อมคิดลงไปทางต่ำเสมอเช่นเดียวกันกับระวางครกหรือวางม้าอันใดก็ตามกลมๆอยู่ในที่สูงย่อมทิ้งลงมาสู่ที่ต่ำหรือเหมือนกันกับว่าน้ำย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอถ้าเราจะเอาคนชั่วหรือคนต่ำช้าเร็วตามมาเป็นคติตัวอย่างแล้วใจของเราจะไหลลงสู่ที่ชั่วได้อย่างง่ายได้นี่ก็เพราะเหตุพระองค์เจ้าได้เห็นเหตุเห็นผลเช่นนั้นจึงได้แนะนำสั่งสอนประกาศไว้เพื่อให้เราทั้งหลายได้ถือพระองค์เจ้าเป็นคติตัวอย่างแม้พระองค์เจ้าไปนิพพานแล้วก็ตามก็ยังได้ทรงวางไว้ซึ่งร่องรอยให้เป็นหลักฐานให้เป็นสักขีพยานให้เป็นเทระที่พึ่งของเราทั้งหลายว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแปลว่าเราได้ถึงซึ่งขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นเทระคำว่าเป็นเทระก็คือความพึ่งเป็นพึ่งตายตามพระองค์เจ้านั่นเองพระองค์เจ้าดำเนินอย่างใดก็ดำเนินตามสติกำลังความสามารถของเราที่จะพึงทำได้ตามพระพุทธเจ้าตามธรรมที่พระองค์เจ้าแนะนำสั่งสอนไว้ตามพระสงฆ์สาวกที่ท่านได้ประกาศหรือท่านดำเนินไปอย่างไรมีละชื่อว่าถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้เป็นเชื้อนะของใจเราพุทโธธัมโมสังโฆไม่ใช่เป็นธรรมที่ซื้อที่ล้าสมัยเป็นธรรมปัจจุบันธรรมที่พุทโธเราจะเห็นว่าอยู่ในอดีตที่ล่วงมาแล้วกี่กับกี่กันพุทโธที่พระพุทธเจ้าจะปรากฏเป็นศาสดาของโลกได้ทั้งพระองค์เจ้าเองธัมโมก็คือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ผ่องใสเกิดขึ้นจากใจของพระพุทธเจ้าที่หมดกิเลสแล้วนั่นเองธรรมะสังโฆก็คือพระสงฆ์สาวกที่รู้ตามเห็นตามพระองค์เจ้าในอัตธรรมที่ลึกซึ้งคือสันติธรรมอันน่าอาบแล้วทรงไว้ซึ่งโอวาทธรรมสั่งสอนของพระองค์เจ้านั่นเองเมื่อเป็นเช่นนั้นคำที่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆจึงควรจะปรากฏขึ้นในเราทุกท่านในเมื่อประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่พระองค์เจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วอย่างไรนี่เป็นหลักฐานสำคัญที่จะรับรองตัวของเราด้วยข้อปฏิบัติเรามีอันใดเราก็ให้ทานตามกำลังของเราที่มีผลทานทั้งหลายทั้งปวงที่เราทานลงไปนั้นเราอย่าสำคัญว่าทานเพื่อใครถ้าเราสำคัญว่าทานเพื่อผู้อื่นหรือทำเพื่อผู้อื่นแล้วก็ชื่อว่าเราถือศาสนาผิดหลักของศาสนาสอนว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่เราสร้างวัดอรุณรังสีขึ้นมานี้พร้อมด้วยคณะศรัทธาทั้งทางใกล้ทางไกลมารวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นด้วยอำนาจแห่งกำลังหลายท่านหลายคนรวมกันเข้าก็มีกำลังมากสามารถสร้างวัดสร้างวาโบสถ์วิหารศาลาลงธรรมกุฏิได้หลายหลังนี้เกิดขึ้นมาเพราะเหตุใดก็เกิดขึ้นมาเพราะอำนาจแห่งความทำดีของพวกท่านทั้งหลายว่าเราจะสำคัญใครคิดอีกว่าการทำนี้เราทำเพื่อวัดไม่ได้ไปสวรรค์วัดนี้ไม่ได้ไปนิพพานศาลานี้ก็ไม่ปรากฏถ้าจะต้องไปสวรรค์ไปนิพพานกุฏิหลังใดๆก็ตามโบสถ์ก็ตามพื้นดินของวัดอรุณรังสีนี้ก็ตามเรียกว่าหมดทั้งพื้นดินที่มีอยู่ในวัดนี้เป็นเขตของวัดนี้ไม่มีชิ้นใดที่จะไปสวรรค์นิพพานถ้าเราว่าทำเพื่อวัดต้องไปสวรรค์ทำศาลาเพื่อวัดศาลาหรือวัดก็ต้องไปสวรรค์ไปนิพพานเพราะเหตุใดจึงไม่ไปเล่าเพราะนี้เป็นสิ่งที่ก่อสร้างเป็นตัวเหตุอันหนึ่งเท่านั้นแต่ตัวผลคือบุญซึ่งเกิดขึ้นจากการกระทำวัดหรือสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาลงธรรมนั้นเป็นผลบุญของเราจะเขาจะมาใกล้ๆให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเหมือนอย่างเรามีเนื้อนาอยู่จะกี่แปลงก็ตามเราทำลงไปในนานั้นเนื้อข้าวของเราจะมีจุดเขียวงดงามขึ้นมาเท่าไหร่ก็คือข้าวของเรานั่นเองเมื่อเวลาเราทำเสร็จลงไปแล้วตกดอกตกรวงขึ้นมาก็เป็นข้าวของเราเอามาไว้ในตุ่มอาหารหรือว่าในยุ้งในถังก็เป็นข้าวของเราหุงในหม้อก็เป็นหม้อของเราเป็นข้าวของเราตักลงมาใส่ถ้วยใส่จานก็เป็นถ้วยจานของเราเมื่อรับทานเข้ามาก็คือเราเป็นผู้รับทาน
มีความอร่อยมีความอิ่มหนำสำราญเพราะรสชาติของข้าวที่เราทำขึ้นไว้ก็เป็นรสชาติของเราหล่อเลี้ยงร่างกายของเราให้มีความสะดวกกายสบายใจจนถึงเรามีอายุจนทั้งถึงอายุไขก็เพราะอำนาจแห่งข้าวที่เรารับทานลงไปนั้นมีทำลงไปเพื่อเราทั้งนั้นไม่ได้ทำลงไปเพื่ออะไรเพื่อนาแปลงใดๆทำลงไปเพื่อเรานี้พระศาสนานี้จึงว่าปุญญเกตังโลกัสสะพระศาสนานี้เป็นเนื้อนาบุญของโลกของสงสารสำหรับที่เราจะหวังพืชลงในพระศาสนาแล้วผลบุญเป็นของเราดังนั้นคำที่ว่าวัดนี้จึงเป็นปุญญเกตไม่ใช่เป็นผู้ที่ต้องไปสวรรค์นิพพานศาลาหลังนี้เราสร้างไว้มากี่ปีก็จะมีความสนุกทุกคนรู้แต่สลักขัดทางลงไปตามภาพของศาลาของโบสถ์ของวัดของมาอาวาสที่เกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งการก่อสร้างของเราแต่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้สร้างไว้อันเกิดขึ้นจากการสร้างวัดนี้จะเป็นสมบัติของเราเราไปสถานที่ใดอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลนี้เองจะสนับสนุนให้เราได้ไปสวรรค์นิพพานเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเราทำวัดก็ทำเพื่อเราบุญเป็นของเราไปสวรรค์ไปนิพพานเป็นเรื่องของเราจะต้องไปได้รับสมบัติพระสถานจะเป็นทิพย์ก็ตามจะเป็นอันใดก็ตามซึ่งเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งบุญนี้เป็นของเราทั้งนั้นนี่จึงชื่อว่าเราทำเพื่อเราเราทำเพื่อวัดแล้ววัดก็ต้องไปสวรรค์เราทำเพื่อพระจริงๆแล้วพระก็ต้องไปสวรรค์ไม่ต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนารักษาศีลกินทานอันใดอาศัยแต่ญาติโยมที่มาทำบุญแล้วบุญก็ได้มากพอแล้วยิ่งอาตมาผู้เทศน์อยู่นี้บวชมาไม่รู้กี่พรรษาอาศัยแต่ญาติแต่โยมทั้งนั้นวันหนึ่งก็ต้องไปบิณฑบาตกับพวกญาติโยมอาหารนั้นพาตลอดถึงผ้าเนื่องทางห่มตะบงจีวรบริขารทุกชิ้นต้องได้มาจากญาติจากโยมแต่ทำไมจึงไปเชื่อเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนารักษาศีลรักษาธรรมเข้าแรงแกนค่ำก็ไม่ได้กินว่ามันจะเป็นบุญขึ้นเพราะอำนาจโยมเอามาให้จริงๆแล้วเพราะไม่จำเป็นจะต้องรักษาศีลรักษาธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธินี้โยมก็ต้องทำหน้าที่ของโยมบุญก็เป็นของโยมพระท่านทำหน้าที่ของท่านบุญก็เป็นของท่านต่างคนต่างได้มากได้น้อยแล้วก็ไปสู่สถานที่ดีหรือไปสวรรค์นิพพานด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลของตนที่ทำขึ้นแต่ละท่านละคนนี่เป็นของไม่สับสนปนเปกันหรืออีกประการหนึ่งทำกันด้วยหมู่มากขึ้นนี้ขึ้นศาลาหลังนี้มีคนมาทำมากน้อยเท่าไรเวลาเกิดบุญเกิดกุศลขึ้นมาแล้วจะไม่ได้แย่งกันหรอกเหลือข้อนี้จะเขาก็มาให้ทานทั้งหลายฟังใจใจเหมือนอย่างเรารับทานอาหารลงในร่างกายของเราเนี่ยเมื่อเรารับทานลงไปเรารับทานลงไปในช่องเดียวคือช่องทวารปากของเราเท่านั้นเมื่อรับทานลงไปในท้องแล้วนั้นแล้วเราได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้หรือไม่ว่าส่วนนี้จะต้องไปหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นไปแข้งเท่านั้นไปขาเท่านี้ไปบนศีรษะเท่านั้นหรือว่าไปข้างหน้าข้างหลังทั่วทุกภาคร่างกายทั้งเหล่านี้เท่านั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์นี้บังคับบัญชาในโอชารสนั้นในเมื่อเรารับทานอาหารลงไปแล้วโอชารสนั้นจะต้องส่งไปหล่อเลี้ยงร่างกายตามแต่ส่วนอวัยวะนั้นมีส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยเท่าไรอาหารรสแต่แห่งอาหารที่เรารับทานตรงนั้นจะต้องหล่อเลี้ยงให้ทั่วถึงกันหมดโดยที่เราไม่ต้องบังคับบัญชาข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันบุญกุศลที่บรรดาคณะศรัทธาทั้งหลายทั้งทางแก้ทางใจที่ได้ก่อร่างสร้างขึ้นเพราะอาศัยแห่งความสามัคคีไม่เช่นนั้นก็ไม่สำเร็จเพราะเป็นเรื่องประโยชน์ใหญ่การสร้างวัดสร้างวาไม่ใช่น้อยเมื่อเราสร้างลงไปแล้วบุญกุศลมากน้อยเท่าไรก็จะต้องเป็นของเราแบ่งสัดแบ่งส่วนกันไปในตัวโดยไม่มีใครบังคับบัญชาเช่นเดียวกันกับอาหารที่เรารับทานลงไปในมุขทวารของเราแล้วสามารถจะไปหล่อเลี้ยงร่างกายของเราให้สมบูรณ์ทั่วถึงกันไปหมดข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายผู้นับถือพระพุทธศาสนาจึงทราบว่าเรานับถือตัวของเรารักตัวของเราก็ที่ว่าเรารักพระศาสนาการทำชั่วคนอื่นจะมาทำให้เราไม่ได้การทำดีก็เหมือนกันต้องเป็นหน้าที่ของเราจะทำขึ้นสร้างขึ้นเวลานี้เรากำลังมีโอกาสวาสนากำลังอำนวยชีวิตจิตใจของเราซึ่งเขาทั้งบ้านทั้งเมืองที่เกิดขึ้นพร้อมเหล่านั้นตายไปก็มีจำนวนมากที่ยังเหลืออยู่ก็มีจำนวนน้อยแต่เราเหตุใดจึงผ่านพ้นอุปสรรคที่ทำตายนั้นมาได้บำเพ็ญคุณงามความดีและคนอื่นเขามีความเชื่อความหลงใสในพระศาสนาก็มีจำนวนมากเหตุใดเราจึงมีความเชื่อพระศาสนาได้สละจาคะเจตนาลงด้วย
อำนาจแห่งความเชื่อความเลื่อมใสไม่มีความเสียดายในวัตถุพยทานของตนแม้แต่น้อยนี้ก็ชื่อว่าอำนาจวาสนาของเราที่ได้เคยมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระศาสนามาเป็นเวลานานแล้วจึงไม่ต้องบังคับบัญชามีศรัทธาเกิดขึ้นภายในใจของตนเองได้ทำคุณงามความดีเท่าไรยิ่งมีความอิ่มอกอิ่มใจมีความยิ้มแย้มแจ่มใสภายในจิตในใจนี่ก็เพราะอำนาจวาสนาของเราที่ได้เคยก่อร่างสร้างไว้แล้วในกาลก่อนดังนั้นเราจึงไม่ควรตำหนิติโทษว่าเราเป็นผู้มีอำนาจวาสนาน้อยมีวาสนามามากพอสมควรที่จะเป็นมนุษย์ได้เราจึงไม่เป็นมนุษย์แม้จะเป็นมนุษย์มาแล้วก็ยังมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระศาสนาก็แสวงหาคุณงามความดีไม่มีการท้อการถอยที่นี้พิจารณาเห็นสภาวะคือสังขารร่างกายนี้เป็นของไม่แน่นอนเหตุใดจึงว่าเป็นของไม่แน่นอนเพราะความเป็นอยู่ของเรานี้เนื่องอยู่กับลมหายใจของเราเท่านั้นถ้าหากว่าหมดลมหายใจแล้วคนประเภทใดก็ตามต้องมีความตายด้วยกันเท่านั้นไม่จัดว่าคนเป็นได้เพราะหมดลมหายใจเขาเรียกว่าคนหมดราคามีเราเป็นผู้มีราคาอยู่ก็เรียกว่าเรามีวาสนาที่จะก่อร่างสร้างคุณงามความดีให้เพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับนับวันที่เราจะก้าวขึ้นไปข้างหน้าเพราะอำนาจแห่งความดีนี้แหละให้เรียกว่าให้รักษาพืชพันธุ์คือความดีนี้ไว้จนกว่าว่าเราจะถึงจุดหมายปลายทางคือมรรคผลนิพพานเสียการใดเช่นเดียวกันกับเราเดินไปจะเป็นไปในหมู่บ้านใดก็ตามระยะทางที่เราจะต้องเดินไปนั้นก็ขอให้เป็นระยะทางที่มีความสะดวกสมบูรณ์ด้วยอาหารการบริโภคในระยะทางก็เป็นความสะดวกสบายถึงจะไกลก็ตามเมื่อเราไปด้วยความสะดวกสบายในหนทางก็มีความราบรื่นสถานที่พักที่อาศัยก็มีเป็นความสะดวกอาหารการบริโภคก็มีอยู่สมบูรณ์แม้จะเป็นหนทางไกลก็ตามก็รู้สึกว่าเราไปด้วยความสะดวกข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้เราจะได้มาเกิดในโลกในสงสารนี้หรือในภพใดชาติใดก็ตามแต่เพราะอำนาจของบุญกุศลที่เราได้ก่อร่างสร้างไว้แล้วก็เป็นเครื่องสนับสนุนเราในระยะหนทางจะเกิดในชาติใดก็เป็นชาติที่สมบูรณ์คูณสุขเป็นชาติที่ไม่เป็นชาติที่อาภัพเป็นความสะดวกสบายเช่นมาเกิดในมนุษย์โลกนี้ก็ไม่ต่ำต้อยน้อยหน้าแก่บุคคลใดๆเขามีพออยู่พอกินเราก็มีเช่นเดียวกับเขามีอวัยวะสังขารร่างกายทั้งหลายก็มีความสมประกอบนี่ถ้าว่าบุญกุศลของเราควรที่จะสนับสนุนมีกำลังพอที่ให้เราจะเกิดชั้นสูงขึ้นไปกว่านี้ก็สูงขึ้นไปโดยลำดับนี่ก็ขึ้นอยู่กับความดีของเราที่ทำไว้เป็นพืชผลต่อเนื่องกันไปโดยลำดับในเมื่อเราได้ก่อร่างสร้างตัวของเราให้มีความแก่กล้าสามารถแล้วนั้นไม่ต้องพูดถึงตัวของเราเลยอย่างพระพุทธเจ้านั้นเกิดมาในชาติใดพบใดก็ไม่เคยปรากฏว่าพระพุทธเจ้าไปเยี่ยมเมืองนิพพานแล้วกลับมาบอกมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในชาติทั้งหลายพระองค์เจ้าไม่เคยเห็นคำว่านิพพานก็อยู่ที่ไหนไม่ทราบคำว่าสวรรค์พรหมโลกก็อยู่ที่ไหนไม่ทราบพระองค์เจ้าก็ไปไม่ถูกและไปไม่เคยเจอเหมือนกันถึงว่าจะพบบ้างในชั้นต่ำๆลงมาพระองค์เจ้าก็ระลึกไม่ได้แต่เหตุใดบุญกุศลมีก็ต้องส่งไปถึงที่นั้นได้เป็นอย่างพระนิพพานหรือความหมดจดจากกิเลสอาสวะทั้งหลายพระองค์เจ้าก็ไม่เคยหมดไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นพระนิพพานแต่เพราะอำนาจแห่งบุญญาภิสมภารที่พระองค์เจ้าได้ทรงสั่งสมไว้แล้วก็บันดาลให้พระองค์เจ้าได้ทำทุกสิ้นไปจากจิตใจเพราะอำนาจแห่งคุณงามความดีนั่นเองนี่แหละคุณงามความดีจึงเป็นรากฐานสำคัญเป็นเครื่องมือสำคัญหากว่าเราจะข้ามมหาสมุทรมหานิยมก็เราก็ต้องข้ามด้วยอำนาจแห่งทานแห่งศีลแห่งภาวนานี่แหละที่ว่าเราไม่เสียชาติเราได้เกิดมาพบกับพุทธศาสนาให้พากันบำเพ็ญคุณงามความดีอย่าเห็นแก่ความยากความลำบากความทุกข์ความยากนี้เราอย่าว่าแต่เราเลยทั่วทั้งแผ่นดินอันนี้ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคลเชื่อว่ามีเท้ามีปากแล้วต้องมีความหิวความกระหายต้องแสวงหาอยู่หากินวันยั่งค่ำคืนยั่งเดือนสัตว์บางประเภทเที่ยวหากินกลางคืนไปกลางวันไม่ได้เสี่ยงภัยเสี่ยงเวรเดี๋ยวก็ตายเขาฆ่านี่สัตว์บางประเภทก็หากินกลางวันเรานี้ไปได้อย่างอิสระเสรีขอมาติดจากกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็ไม่เดือดร้อนไม่มีความกดขี่บังคับหรือข่มเหง
ซึ่งกันและกันมีความสะดวกกายสบายใจจัดว่าเรามีอำนาจวาสนานี่ก็เป็นความสะดวกกายสบายใจของเราประเภทหนึ่งเราจะเห็นว่าเรายากคนเดียวเรามีความทุกข์คนเดียวในโลกนี้เราลองไปถามดูที่บ้านใดบ้านไม่มีความยุ่งยากด้วยการหาอยู่หากินการศึกษาศึกษาการทำมาหาเลี้ยงชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานรักษาบ้านรักษาเรือนก็รักษาบ้านรักษาเรือนแสวงหาสิ่งของมาเยียวยาธาตุขันธ์ของเรานั้นทุกบ้านต้องมีความลำบากด้วยเหตุนี้ทั้งนั้นเพราะท้องมีปากมีต้องยิ่งเป็นขวนขวายนี่เป็นความจำเป็นสำหรับธาตุขันธ์ของเราในเมื่อมีอยู่ก็ต้องเป็นเช่นนี้ตายไปแล้วบุญกุศลก็เป็นของจำเป็นที่เราจะต้องไปก่อร่างสร้างตัวขึ้นเราเพราะอำนาจแห่งบุญกุศลเพราะอย่างนั้นธาตุขันธ์ก็เป็นของจำเป็นจะต้องแสวงหาสิ่งมาเยียวยารักษาไว้จึงจะทนอยู่ได้ใจก็เป็นของจำเป็นจะต้องหาธรรมมาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงน้ำใจจึงจะไปเกิดในสถานที่ต้องการได้เพราะอำนาจแห่งบุญนี่เป็นความจำเป็นอย่างนี้ถ้าเราจะคิดเสียว่าคนอื่นเขาไม่ยากคนเดียวอย่างนั้นก็แสดงให้เห็นว่าคนอื่นเขาไม่แก่เขาไม่เจ็บแต่มาตายคนเดียวแต่เราในโลกมันไม่เป็นเช่นนั้นป่าช้ามีอยู่ทั่วไปในโลกทั้งสามนี้ไม่ต้องว่าป่าช้ามนุษย์เลยป่าช้าสัตว์มันยิ่งมากอยู่บ้านไหนเรือนใดมันก็มีในเตาไฟมีอะไรบ้างมีกระดูกมีทุกสิ่งทุกประการเอามาหุงมาต้มมาคั่วมาจืนมาผัดมาอะไรเต็มอยู่ที่เตาไฟนี่ก็แสดงว่าป่าช้าของสัตว์ต่อจากนั้นแล้วก็เข้าไปดูที่ไหปลาร้ามีอะไรบ้างมันตายอยู่นั้นของกันอยู่นั้นเต็มไปหมดนี่ก็ป่าช้าของสัตว์เต็มไปหมดทั้งตัวเรือนหนึ่งมันต้องมีป่าช้าไม่ว่าชั้นสูงชั้นต่ำอาศัยอยู่ด้วยอาหารการบริโภคเอามาเผามาจุดมาตีกันมีป่าช้าอยู่ทุกแห่งทุกหนแต่เราไม่กลัวผีเนี่ยถ้าเราไปป่าช้าคนนี้เรากลัวเวลายังมีชีวิตอยู่นั้นเรากลัวแต่เราไม่กลัวตายแล้วเราก็กลัวแต่ป่าช้าในเตาไฟของเรานั้นเราไม่กลัวนี่คือความคิดเห็นจิตของเราเรื่องความตายมันเป็นอยู่เช่นนี้จงพยายามทำคุณงามความดีให้มีภายในจิตใจของเราการอบรมภาวนานั้นเราอย่าสำคัญว่าเป็นหน้าที่ของพระเป็นหน้าที่ของนักบวชการอบรมภาวนาก็คือทำเพื่อให้ใจของเราได้มีความสงบใจมีความสบายมันก็มีความเยือกเย็นถ้าใจไม่สบายแล้วมีมากมีน้อยก็ไม่เป็นของมีราคาเช่นอย่างบุคคลที่มีทรัพย์สมบัติไม่รู้กี่ล้านกี่โกดละให้เจ้าของสมบัตินั้นมาเสียจริตจิตมนุษย์ก็เป็นบ้าเป็นบอไปเสียที่นี้สมบัติทั้งหลายก็มีราคาเพราะเจ้าตัวนั้นซึ่งเป็นหลักฐานได้เสียจริตไปเสียแล้วสิ่งทั้งหลายก็เลยกลายเป็นโมฆะไปตามๆกันนี่สำคัญอยู่ที่ตัวของเราใจเป็นของสำคัญจงพยายามอบรมใจของเราให้มีความสงบทำที่ว่าใจสงบนั้นเป็นอย่างไรท่านผู้ที่ยังไม่เข้าใจก็มีตามธรรมดาของใจแล้วย่อมมีความฟุ้งซ่านวุ่นวายอยู่เสมอตลอดเวลานี่คือไม่มีความพักผ่อนหย่อนใจของเราธาตุขันธ์ของเราเวลาบกพร่องอาหารปัจจัยก็ยังมีความสนับสนุนด้วยอาหารการบริโภคด้วยการอยู่การกินการหลับการนอนเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเราพักผ่อนร่างกายแต่ใจของเราไม่มีการพักผ่อนคือหยุดยั้งให้ได้รับความสงบจึงเป็นความไม่สะดวกสบายภายในใจเมื่อใจของเราได้อบรมให้มีความสะดวกภายในใจมีความสงบเยือกเย็นมีความผ่องใสภายในใจแล้วใจก็มีความสบายนั่งอยู่ก็สบายนอนอยู่ก็สบายยิ่งเราทำกิเลสอาสวะให้หมดไปจากจิตใจของเราเสียจริงๆจนไม่มีอันใดเหลือหลออยู่ณภายในใจแล้วนั้นแลอยู่ที่ไหนก็เป็นเอกันตะบรมสุขมีแต่สุขหนอนั่งก็สุขหนอนอนก็สุขหนอยืนก็สุขหนออยู่ในโลกนี้ก็สุขเพราะใจไม่มีทุกข์เป็นเครื่องมาล่อลวงหรือผูกพันจิตใจใจไม่อยู่ในเครื่องกดดันทั้งหลายอยู่โดยอิสระเสรีโดยลำพังของความรู้ที่บริสุทธิ์ปราศจากสิ่งที่ก่อควรทั้งหลายมีเรียกว่าใจที่บริสุทธิ์เหตุที่ใจจะบริสุทธิ์ก็เนื่องมาจากการฝึกฝนอบรมหญิงก็ฝึกฝนอบรมได้ผู้ชายก็ทำได้ฆราวาสก็ทำได้นักบวชก็ทำได้ทำที่เป็นเครื่องกำกับที่จะทำใจให้มีความสงบนั้นนับตั้งแต่คำที่ว่าพุทโธธัมโมหรือสังโฆ
หรือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจในบทใดก็ตามเมื่อได้ถูกจริตจิตใจของเราแล้วในธรรมบทใดพึงนำธรรมบทนั้นมาเป็นเครื่องกำกับใจของเราให้มีความรู้สึกอยู่กับธรรมบทนั้นๆเช่นอย่างเราจะบริกรรมพุทโธก็ให้มีความรู้สึกอยู่กับพุทโธจนกระทั่งถึงพุทโธกับใจมีความเป็นอันเดียวกันว่าพุทโธก็คือผู้รู้ปรากฏอยู่ที่ใจของเราใจนี้ทำหน้าที่อันเดียวเมื่อได้ถือจิตอันใดแล้วต้องถืออยู่กับทำจิตอันนั้นเมื่อได้บริกรรมพุทโธจิตก็อยู่กับพุทโธถ้าปล่อยจากพุทโธแล้วใจก็เป็นไปในแง่ต่างๆจึงเป็นเหตุไม่ให้มีความสงบนี่การอบรมใจให้มีความสงบพึงอบรมด้วยอำนาจบริกรรมเป็นเครื่องผูกมัดจิตใจของเราให้แน่นแฟ้นเมื่อใจได้ถูกมัดด้วยอัดด้วยธรรมแล้วจะให้ยังเข้าสู่ความสงบเมื่อใจของเราได้มีความสงบชั่วขณะเดียวก็ตามเราจะรู้สึกว่าศาสนามีคุณค่าเท่าไรขึ้นณภายในจิตใจของเราโดยขณะนั้นนั่นเองที่นี่ยิ่งใจของเราได้มีความสงบราบคาบลงไปจนเกิดความทำนิทำนานอยู่ที่ไหนก็อยู่ด้วยใจที่มีความสงบนั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้ที่เห็นคุณของพระศาสนาหรือเห็นคุณค่าแห่งใจของตนเองยิ่งกว่าคุณค่าของสมบัติใดๆทั้งนั้นเมื่อใจของเราได้มีความสงบมากเข้าไปเท่าไรปัญญาความสว่างไสวความรอบคอบในความเป็นอยู่ของสัตว์และสังขารทั้งหลายก็ชัดขึ้นที่ปัญญาของเราจนสามารถถอดถอนกิเลสอาสวะหมดที่ใจของเราแล้วก็ไม่มีอันใดที่จะมาเป็นข้าศึกต่อใจของเราเป็นเอตัมตะบรมสุขทั้งที่เรายังมีชีวิตอยู่ตามคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าจะอุปาทิเสสนิพพานเป็นผู้ถึงซึ่งพระนิพพานคือดับเสียกิเลสทั้งหลายทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่มีก็อานิสงส์แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสามารถที่จะเราส่งให้เราได้รับความสุขเป็นชั้นๆเราจะเกิดในชาติใดพบใดก็มีความสุขเป็นชั้นๆขึ้นไปจนกระทั่งถึงหมดเครื่องกังวลคือความเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายไม่ได้เข้าแทรกสิงถึงจิตใจของเราเพราะจิตใจได้มีความรอบคอบถอดถอนกิเลสอาสวะรู้เท่าถึงการหมดทั้งอดีตอนาคตปรากฏเป็นปัจจุบันอยู่เสมอด้วยความรู้เท่านี่คือว่าใจได้ถึงเอตัมตะบรมสุขมีความสะดวกกายสบายใจเป็นเครื่องตัดสินอยู่ณภายในจิตใจของตนว่าพบหน้าของเราจะมีอีกหรือไม่ก็ทราบชัดณภายในจิตใจเพราะตามธรรมดาของใจกับอารมณ์ในเมื่อได้สัมผัสคือถูกต้องกันเข้าแล้วย่อมมีความซึมซาบทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วที่มากระทบกระเทือนใจก็เป็นเหตุให้เสียใจฝ่ายที่เราสำคัญว่าดีมากระทบกระเทือนใจก็เป็นเหตุให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมหรือลื่นลงไปตามนี่แสดงว่าใจมีความซึมซาบในระหว่างใจกับอารมณ์ทั้งหลายก็แสดงให้เห็นว่าใจยังมีภพมีชาติที่จะต้องสืบต่อกันไปในการข้างหน้าเมื่อใจไม่มีความโดยสุดจากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายไม่มีความซึมซาบรู้เท่าตลอดเวลาโดยธรรมชาติของตนเองแห่งใจที่บริสุทธิ์นั้นใจจึงจะหมดตัดสินในใจได้ว่าสันทิฏฐิโกเป็นธรรมชาติที่เห็นเอง100%โอปนัอีโกปรากฏอยู่กับตัวไม่ต้องไปน้อมไปหาที่ไหนอัตตาลิโกความไม่สุขปรากฏอยู่ตลอดเวลาไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนมีอยู่ตลอดเวลาเอหิปัสสิโกเป็นธรรมชาติที่เราจะสามารถแนะนำสั่งสอนคนอื่นให้รู้จริงเห็นจริงตามเราที่เห็นนี่รู้อยู่นี้ได้โดยไม่มีความสงสัยปัจจตังเวริตโบวินยุนท่านผู้รู้ทั้งหลายจะต้องรู้ขึ้นที่ใจนี้เท่านั้นจะไปรู้ที่อื่นไม่ได้นี่ธรรมทั้งหลายที่อธิบายมาทั้งหมดนี้เราอย่าสำคัญว่าไปมีอยู่ในสถานที่ใดในบุคคลผู้ใดเป็นสภาพที่มีอยู่ในตัวของเราอย่างสมบูรณ์ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนผู้ฟังทั้งหลายจงกำหนดพินิจพิจารณาแล้วเป็นโอปนัญิโกน้อมเข้ามาเป็นเครื่องสอนจิตสอนใจของเราจะได้ประมาทนอนใจต่อไปเราก็จะได้ประสบพบเห็นซึ่งความสุขความเจริญโดยในแห่งพระธรรมเทศนาที่แสดงมานี้ก็นับว่าจะสมควรเสียเวลาจึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้เอวังก็มีอยู่เพื่อตาและ